สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กไข่ไต้หวันรสช็อกโกแลตค่ะสูตรเค้กไข่ไต้หวันรสช็อกโกแลตใส่ถ้วยขันข้าวขนาด10เซนเนื้อเค้กนุ่มฟูหอมอร่อยทำง่ายๆไม่ยากค่ะเพื่อนๆที่ดูอยู่อยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์กันได้นะคะเริ่มแรกก็มาเปิดเตาวอร์มไฟกันก่อนค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ140องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่150องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาทำการแยกไข่ค่ะแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระมัดระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะแยกไข่เสร็จแล้วต่อไปเราก็นำเนยสดดาร์กช็อกโกแลตและนมสดใส่รวมกันในภาชนะแล้วนำไปต้มหรือเวฟค่ะจากนำมาต้มตั้งไฟอ่อนค่ะต้มจนกระทั่งส่วนผสมละลายเข้ากันดีสามารถใช้ตะกร้อมือคนเพื่อช่วยให้ละลายเร็วขึ้นได้ค่ะเมื่อละลายดีแล้วให้เราปิดไฟแล้วยกลงจากเตาค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เรานำแป้งเค้กผงโกโก้แป้งข้าวโพดและเกลือร่อนส่วนผสมลงไปในภาชนะค่ะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้เราใส่ไข่แดงค่ะไข่แดงจำนวน5ฟองที่เราแยกไว้ในตอนต้นนะคะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะจากนั้นใส่ไข่แดงอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันคนเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวถ้าไม่มีใช้ครีมออฟทาท่าหรือว่าน้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะโดยแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็อาจจะให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดเราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเส้นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงคนจะร่อมให้เข้ากันเมื่อคนเข้ากันดีก็ให้เทส่วนผสมกลับไปในชามไข่ขาวเดิมค่ะจากนั้นก็ใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะแต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรคนนานเนื่องจากอาจจะทำให้เค้กยุบได้ค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะจะใช้เป็นถ้วยขนาด10เซนนะคะหรือประมาณ4นิ้วค่ะได้ทั้งหมด7ถ้วยค่ะเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นใส่น้ำร้อนลงไปในถาดค่ะให้สูงไม่เกิน1เซนของถ้วยนะคะจากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะเริ่มแรกจะอบด้วยอุณหภูมิ140องศาเป็นไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลา10นาทีจากนั้นนำเค้กออกมาด้วยความเบามือค่ะแล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตด้านบนค่ะวางช็อกโกแลตด้านบนให้ทั่วตามชอบเลยค่ะเมื่อวางจนครบทุกถ้วยแล้วจะก็นำเข้าไปอบต่อค่ะนำเข้าไปอบต่อด้วยอุณหภูมิ140องศาเหมือนเดิมใช้เวลาอีก25นาทีเมื่อครบเวลาก็ให้เรานำเค้กออกจากเตาค่ะแล้วก็นำเค้กออกจากพิมพ์พักไว้ให้เย็นค่ะวิธีการนำออกจากพิมพ์ก็ไม่ยากนะคะแค่คว่ำถ้วยลงก็สามารถหลุดออกมาได้ง่ายๆแล้วค่ะจากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็น
เค้กที่ได้จะมีความนุ่มฟูหอมอร่อย รสชาติไม่หวานมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบทานเค้กช็อกโกแลตหรือชอบทานเค้กนุ่มๆไม่ใส่ครีมก็ลองทำเค้กไข่ไต้หวันรสช็อกโกแลตสูตรนี้ดูค่ะได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะและถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ